สวัสดีครับผมนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้เพื่อนๆเห็นกล่องแล้วแหละอยู่ตรงหน้ากล่องนี้นะครับนั่นก็คือ Longines นั่นเองนะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมรีวิวนาฬิกา Longines ไปเรือนหนึ่งซึ่งเป็นนาฬิกาที่เป็นไพลอตนะครับแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่เคยทราบว่าเฮ้ยจริงๆมันมีแบรนด์ที่ทำนาฬิกาดีๆในราคาที่คุ้มค่าอย่างนี้อยู่ด้วยเหรอหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนาฬิกาสวิสที่มันมีประวัติมายาวนานจริงๆนานมากเลยนะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่แทบจะเก่าแก่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยครับแล้วยังทำราคาได้คุ้มค่าขนาดนี้เพื่อนๆหลายคนก็เลยอยากให้รีวิวอีกรุ่นนึงได้ไหมซึ่งมันเป็นรุ่นคนชอบกันเยอะมากนะครับเพราะเป็นนาฬิกาที่สวยจริงๆแล้วก็เป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ค่อนข้างหลายโอกาสเพราะว่าเป็นนาฬิกาในกลุ่มสปอร์ตนะครับนั่นก็คือรุ่น Hydro Conquest นั่นเองนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาอันบ็อกซ์Hydro Conquest กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตัวนาฬิกามาดูเรื่องประวัติเขานิดนึงก่อนนะครับประวัติของเขาเนี่ยที่บอกว่าเขามีประวัติที่ยาวนานมากเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าไอ้คำว่ายาวนานเนี่ยมันยาวนานจริงนะเพราะเขาเริ่มตั้งแต่ปี1832มาถึงปีนี้ก็คือ189ปีเกือบ200ปีนี่มันกรุงรัตนโกสินทร์เลยเนี่ยคือเขาทำนาฬิกามาตั้งแต่ยุคนั้นจริงๆแล้วที่ชื่อ Longines เนี่ยก็มาจากตรงเขตโรงงานที่เขาสร้างตั้งแต่ตอนเริ่มแรกๆเนี่ยก็คืออยู่ในเขตที่ชื่อว่า Longines นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ย Longines เขาผลิตนาฬิกามาเป็นนาฬิกาพกก่อนนะครับซึ่งก็เป็นปกตินะของนาฬิกาในยุคนั้นเมื่อ100กว่าปี200ปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็เริ่มมีการนำเอามาเป็นนาฬิกาข้อมือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มทำนาฬิกาที่ผลิตให้กับตลาดมากขึ้นนะครับช่วงประมาณเริ่มปี2000เนี่ยเขาก็เริ่มมีนาฬิกาที่แตกต่างมากขึ้นแล้วก็เริ่มเข้าไปอยู่ในทุกการแข่งขันอย่างที่บอกว่าเราจะเห็น Longines เนี่ยในการแข่งขันต่างๆนะครับที่ติดตามมากที่สุดตั้งแต่ผมตอนเด็กๆก็คือเรื่องของ Formula 1นะครับที่เห็นอยู่ในสนามตลอดจริงๆแล้ว Longines เป็นแบรนด์ในระดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับและสิ่งที่ Longines เขาเน้นมาตลอดซึ่งผมว่ามันก็ออกมาในงานแล้วก็ออกมาในผลิตภัณฑ์ของเขานะก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของความมี traditional ที่เป็นตัวของเขาเองเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์นาฬิกาที่เก่าแก่ระดับโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็มีอะไรที่สืบทอดมาเดี๋ยวเราจะเห็นจากตัวนาฬิกาหลายๆรุ่นนะครับแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพของนาฬิกาเขาก็มีนวัตกรรมต่อเนื่องนะมีการทำนาฬิกาที่เป็นระดับ Porscheที่เขาเรียกว่าเป็น VHP อ่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาจาก Very High Precision เนี่ยก็คือว่าเป็นควอสที่แม่นยำในระดับ COSC Chronometer ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความหรูหราเนี่ยมันโอเคมันวัดได้จากแบรนด์อย่างหนึ่งวัดวิธีการทำแบรนด์วิธีการทำการตลาดของเขาแต่ผมว่าอย่างหนึ่งที่เราจะมองเห็นได้เนี่ยเห็นได้จากผลิตภัณฑ์คือในเรื่องแบรนดิ้งเนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราไปจับผลิตภัณฑ์ของเขาอุปกรณ์ของเขาเนี่ยความรู้สึกแรกเลยคือแบบเฮ้ยมันดูแพงอะทำไมมันดูดีมันดูแพงฟีลลิ่งของมันน้ำหนักการประกอบนะครับการออกแบบตัวเรือนการขัดทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยสำหรับผมมันคือ elegance ก็คือความหรูหราที่มันไม่ใช่แค่แบรนดิ้งนะแต่มันเป็นสิ่งที่มันถ่ายทอดไปในนาฬิกาจริงๆซึ่งผมว่า Longines ทำตัวนี้ได้ดีโอเคเราพอจะทราบที่มาที่ไปกันคร่าวๆของเรือนนี้เพื่อนๆน่าจะตื่นเต้นอยากเห็นนาฬิกาที่อยู่ในนี้แหละเดี๋ยวมาอันบ็อกซ์ไปพร้อมๆกันนะครับโอเคกล่องก็จะเป็นสีครีมนะครับสวยงามพอเปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มกรมท่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นสีแบรนดิ้งของ Longines เขาด้วยนะครับพอออกมาปุ๊บหน้าด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นหนังสือเล่มหนึ่งเลยเขาเขียนว่าเป็น instruction for use นะครับก็คือแมนนวลวิธีใช้นั่นเองแต่ว่าที่น่าตื่นตะลึงคือนี่ครับดูความหนาดิโอ้คือถ้าดูแต่ความหนาดูแต่เล่มอย่างเงี้ยไม่มีโลโก้อยู่เนี่ยผมนึกว่ามันเป็น dictionary เนี่ยหรือไม่ก็ textbook อะไรประมาณหนึ่งนะครับเป็นเพราะเขาทำมาหลายภาษามากนะครับในนี้ก็จะเป็นแมนนวลปกติทั่วไปแต่ว่าเป็นแมนนวลที่ละเอียดยิบนะครับมีบอกทุกอย่างนะครับก็เราก็มีรุ่นอื่นด้วยนะมีทั้งเรื่องโครโนกราฟก็ดีมีทั้งเรื่องที่เป็น world timer ก็มีโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเราดีกว่านี่มาดูข้างในกันนะครับ
Longines Hydro Conquest นะครับเรือนนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นเรือนสีดำนะครับสายเป็น rubber strap นะครับขอบเป็นเซรามิกนะครับขนาด 41 มิลลิเมตรก่อนจะไปดูนาฬิกามาดูในกล่องกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างวัสดุที่เขาทำเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนหนังนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้แล้วก็สกรีน Longines สีเงินนะครับจริงๆแล้วคือถ้าเปิดกล่องออกมาเนี่ยความรู้สึกก็คือเป็นนาฬิกาหรูนะครับมาดูนาฬิกากันดีกว่าพระเอกของเราในวันนี้นะครับ Longines Hydro Conquest นะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นจุดเด่นของเรือนนี้ยังไงนะแต่ว่าสิ่งที่ผมแบบเห็นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ผมชอบ Longines Hydro Conquest เนี่ยผมว่าเขามีเอกลักษณ์ก็คือเลขบนหน้าปัดเลข12เลข6แล้วก็เลข9นะครับคืออาจจะมีเรื่องนี้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวบางคนอาจจะชอบเลขแบบนี้บางคนอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมชอบคือมันอาจจะไม่ได้แปลว่าผมชอบมากกว่าเป็นตัวขีดธรรมดาของ Submariner นะแต่ผมรู้สึกว่าเขากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอะคือนาฬิกาดำน้ำเนี่ยถ้าเราไปดูหลายๆยี่ห้อในโลกนี้เนี่ยความรู้สึกเราเหมือนกับพอเห็นปุ๊บมันแบบทำไมมันเหมือน Submariner เลยอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็มีแค่บางแบรนด์อะที่กล้าที่จะแตกต่างออกมาหน่อยที่จะทำให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือนาฬิกาที่ copy Submariner มานะครับซึ่งอันนี้ผมว่า Longines เขากล้าแล้วเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในตัวเลข1269ที่บอกเนี่ยเขาก็จะใส่ลูมเข้าไปด้วยหรือว่าใส่พรายน้ำลงไปด้วยนะครับซึ่งพรายน้ำทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่ในตัวเลขก็ดีอยู่ใน hour marker ที่เป็นวงกลมก็ดีหรือในชุดเข็มก็ดีเนี่ยก็จะเป็น Super Luminova ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ละแสงสว่างเป็นสีฟ้านะครับเหมือนนาฬิกาค่ายสวิสแพงๆทุกยี่ห้อที่ทำกันนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือเข็มโดยเฉพาะตัวเข็มสั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นคนชอบในการและช่างสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเกิด Submariner นะเขาจะเป็นเข็มสั้นเนี่ยเขาจะเป็นเข็มที่เรียกว่าเป็น Mercedes hand ก็คือว่ามันเหมือนโลโก้เบนซ์อะที่มันเป็น3แฉกอยู่ตรงนี้ครับแต่ตัวเนี้ยเขาทำเป็นรูปข้าวหลามตัดแล้วก็ส่วนเข็มยาวเข็มนาทีก็จะเป็นเข็มลักษณะเป็นเหมือนดาบส่วนเข็มวินาทีเนี่ยเขาก็จะมีวงกลมที่เรียกว่าเป็นโลลิปอปซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นประโยชน์ของมันมากตอนที่ไม่มีแสงสว่างพอพลายน้ำเริ่มทำงานเนี่ยไอ้โลลิปอปแฮนด์เนี่ยมันจะชัดมากเลยว่าอ๋อเราอยู่ที่วินาทีเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าพอมันเป็นตัวเลขมันไม่ได้เป็นเข็มใช่ไหมด้วยความที่มันเป็น True Watch เนี่ยมันจะต้องเห็นปุ๊บแล้วมันไม่ต้องแปลมันเห็นปุ๊บมันต้องเข้าใจเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยกลายเป็นช่วยได้ดีนะเพราะว่าพอตอนกลางคืนจริงๆแล้วปุ๊บมองไปเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งคิดว่าตรงไหน12ตรงไหน6เราต้องพลิกข้อมือไปด้านไหนจุดเด่นอันที่3ที่ผมเห็นนะครับคือหน้าปัดเนี่ยเป็นดำที่เรียกว่าเป็นดำด้านไม่ใช่ดำเงาข้อดีของมันก็คือว่าพอมันไม่สะท้อนแสงมันยิ่งทำให้การอ่านเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นเพราะมันไม่มีอะไรที่สะท้อนเหลือบไปเหลือบมาทั้งชุดเข็มทั้ง hour marker แล้วก็ทั้งหน้าปัดเนี่ยเพราะฉะนั้นหน้าปัดก็จะช่วยเรื่องนี้ได้เยอะอันที่2เนี่ยเป็นเรื่องของความสวยงามละถ้าใครชอบนาฬิกาวินเทจเนี่ยยังไงก็แล้วแต่จะต้องชอบหน้าปัดดำด้านแน่นอนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนาฬิกาสปอร์ตทั้งหลายเนี่ยหรือว่าที่มันแพงๆเนี่ยก็จะเป็นสีด้านนะครับโอเคอันต่อไปนะครับที่เป็นจุดสังเกตที่ผมชอบนะครับอีกอันหนึ่งอันที่4ก็คือเป็นวันที่ตัววันที่บนหน้าปัดนะครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมเขาไม่มีแว่นขยายอันนี้อาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยถ้าเป็นคนแก่หน่อยนะครับอาจจะมองตัวเลขไม่ค่อยเห็นต้องเพ่งนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเนี่ยต่อให้ไม่มีแว่นขยายเนี่ยก็มองเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาทำดีเทลได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือว่าในกรอบวันที่เนี่ยเขาใช้ตัวสีดำปริ้นบนเดทวิวที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวกรอบก็จะมีขอบขาวตัดอีกนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เลยทำให้มันเกิดความบาลานซ์มากขึ้นลองนึกภาพตามนะถ้าอยู่ดีๆไม่มีวันที่เนี่ยแล้วมีเลข1269อยู่เงี้ยมันจะตลกมากนะแต่พอมีวันที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลามองภาพรวมแล้วมันดูบาลานซ์ขึ้นนะครับหน้าปัดนะครับก็จะมีคำว่า Longines นะครับมีตัวโลโก้ของเขานะครับถือว่ามันเปิดเป็นนาฬิกาทรายซึ่งติดปีกนะครับแล้วก็มีคำว่า Automatic อยู่ด้านล่างแล้วก็มีเขียนว่า30 บาร์นะครับแล้ววงเล็บ300 เมตรนะครับก็คือเป็นนาฬิกาดำน้ำเต็มตัวนั่นเองนะครับ300 เมตรนี่ก็เท่ากับนาฬิกาดำน้ำที่เป็นท็อปของตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็น Rolex Submariner ก็ดีหรือว่าไม่ว่าจะเป็น Omega Seas Master นะครับก็จะเป็นระดับนี้นะครับจุดเด่นอันหนึ่งที่ถัดมาก็คือตรงนี้ครับเนี่ยตรงบ่าสำหรับเม็ดมะยมนะครับตรงคราวกาดนะครับเขาตั้งใจออกแบบให้มันดูแบบให้แข็งแรงมากอ่ะเนี่ยนะตรงโค้งตรงนี้แล้วออกมานะครับแล้วก็ยาวมาเพื่อมารับตรงนี้นะครับแล้วพอเราหมุนสกรูลงไปเนี่ย
เนี่ยมันก็จะออกมารับกันเป็นบ่าที่ออกมารับจริงๆแล้วประโยชน์มันมีนะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะครับที่เขาทำบ่าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยแต่เขาทำมาเพื่อป้องกันตัวเม็ดมะยมเพราะว่าในการสปอร์ตเนี่ยเวลาเราสมมติเราดำน้ำหรือเราไปเล่นกีฬาหรือไปทำกิจกรรมอะไรที่หนักหน่วงเนี่ยที่ถ้าเกิดไม่มีคราวกาดที่อยู่ตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะมีอะไรมากระแทกตัวเม็ดมะยมตัวนี้แล้วก็ทำให้กลไกข้างในเสียหายได้หรือว่าตัวเม็ดมะยมเสียหายได้แล้วก็อาจจะทำให้น้ำเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาสปอร์ตเขาถึงออกแบบตรงนี้มาถ้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นทุกรุ่นนะเขาจะมีดึงขึ้นมามันอาจจะทำให้เราแบบหมุนเม็ดมะยมเข้าออกยากขึ้นนิดนึงแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันช่วยกันให้ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยนะครับแต่เนี้ยเขาตั้งใจเลยทำให้มันเป็นเหมือนเป็นปีกออกมาแบบชัดเจนมากเม็ดมะยมเนี่ยก็จะมีส่วนที่เรียกว่าผมว่าเขาทำเพื่อฟังก์ชันนะแต่มันก็เป็นดีไซน์อย่างหนึ่งเหมือนกันจะสังเกตว่ามีขอบออกมาตรงนี้นิดนึงที่ทำให้เราสามารถใช้เล็บเนี่ยดึงออกมาได้ง่ายๆเวลาเราจะตั้งเวลาแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดของนาฬิกาดำน้ำนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเพื่อนๆทุกคนรวมทั้งผมเนี่ยก็ชอบมากนั่นก็คือขอบนั่นเองนะครับขอบเบเซลเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการดำน้ำแหละเพราะว่าเขาใช้กันจริงๆเวลาลงไปดำน้ำนะครับส่วนที่เขาทำสเกลที่ละเอียดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นสเกล15 นาทีแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นสเกลมาตรฐานสำหรับนาฬิกาดำน้ำทั่วไปคราวนี้เรามาดูฟีลลิ่งของการหมุนนะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงเนาะแน่นนะก็คือคลิกละครึ่งวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมด120คลิกนะครับใน1รอบซึ่งฟีลลิ่งเนี่ยหมุนแล้วเนี่ยค่อนข้างแบบรู้สึกว่ามันแข็งแรงอะรู้สึกว่ามันไม่กองแกงเลยแล้วก็แน่นหนาไม่ขยับไปขยับมาได้ง่ายๆอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนแบบ Submariner นะครับแต่ว่าเป็นฟีลลิ่งที่แข็งแรงแล้วก็แม่นยำเป๊ะและขอบก็เป็นเซรามิกนะครับเพราะฉะนั้นก็ทนทานแน่นอนนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบเขาเปลี่ยนจากขอบฟิล์มมาเป็นเซรามิกเพราะอะไรเพราะสวยขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือถามว่าสวยขึ้นไหมมันก็คงสวยขึ้นด้วยความเงางามของวัสดุนะครับแต่ว่าหลักสำคัญจริงๆคือเซรามิกเนี่ยมันมีค่าความแข็งที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ทนทานต่อร้อยขีดข่วนแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานกว่านั่นเองนะครับโอเคถัดจากหน้าปัดนะครับเรามาดูตัวเรือนด้านข้างกันนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าเราเห็นตัวบ่าของเม็ดมะยมนะครับเนี่ยฮะเม็ดมะยมถ้าดูด้านข้างเขาจะเป็นไซคราวนะครับซึ่งเป็นโลโก้ของลองจินที่เป็นนาฬิกาทรายพร้อมปีกนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยที่ผมว่าผมชอบนะคือนาฬิการุ่นใหม่ของลองจินเนี่ยเขามีการขัดตัวเรือนซึ่งไม่เหมือนคนอื่นนะครับคือนาฬิกาเนี่ยมันก็มีการขัดหลักๆก็มี2แบบก็คือแบบ brush กับแบบ polish ใช่ไหมครับก็คือถ้า polish ก็คือจะเป็นการขัดเงาแวบเลยสะท้อนแสงสะท้อนหน้าเราได้กับการขัดที่เป็น brush ก็คือเป็นลายแบบเป็นเส้นๆคราวนี้นาฬิกาที่เป็นแนวสปอร์ตหรือนาฬิกาที่เป็น true watch เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็น brush เพราะว่ามันพร้อมที่จะเอาไปลุยพอสมควรเพราะถ้าเกิดมันเป็นแบบเงาเนี่ยมันไปโดนนิดเดียวมันก็เป็นรอยแล้วอะโดนอะไรนิดเดียวก็เป็นขนแมวแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำแบบบรัชแต่ผมชอบลองจินตรงที่ว่าเขาทำบรัชนะมันดูเนียนอะอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ได้เห็นเป็นเส้นๆที่แบบเป็นรอยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันดูแบบมันดูเนียบแล้วก็ดูเนียนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือว่าเห็นไหมว่ามันบางมากนาฬิกาเนี่ยบางแค่ 11.9 มิลนะครับถือว่าเล็กมากนะครับแล้วถ้าเทียบกับขนาดหน้าปัดขนาด41มิลเนี่ยพอมันมารวมกันเนี่ยมันทำให้สัดส่วนของมันเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ดูบางแล้วก็ดูเนี้ยบพอสมควรนะมาดูตัวขาของนาฬิกาหรือที่เรียกว่าลักนะครับเนี่ยเขาก็จะโค้งแล้วก็จะแมทช์พอดีเข้ากับสายยางนะครับก็คือจะเป็นโค้งที่เป็นระนาบเดียวกันเลยถ้าสังเกตดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรที่ยื่นออกมาเลยนะมันเรียบเนียนเป็นชิ้นเดียวกันไปหมดเลยถ้าเรามองจากด้านข้างทั้งสายยางแล้วก็ตัวขอบนะครับแล้วตรงนี้ก็มีการลบมุมอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นการขัดเนี่ยมันจะไม่ได้เงาแบบเงาแวบนะครับแต่มันจะให้ความเนียนที่ดูเนียนดูเป็นซาตินฟินิชแล้วก็ดูแบบดูหรูอ่ะมันเหมือนเราจับแกดเจิตอะไรที่มีคุณภาพแล้วตัวขอบนะครับด้านข้างก็จะมีแบบทำขอบ texture เพื่อให้จับง่ายๆแต่สังเกตดูไหมว่ามันบางมากนะมันบางกว่า Submariner พอสมควรเลยนะคือถ้าเทียบกันเนี่ยเป็นในการดำน้ำระดับ300เมตรด้วยกันเนี่ยอันนี้แบบบางกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เวลาใส่เนี่ยมันก็จะดูเนี้ยบกว่ามันจะไม่ได้ดูบึกบึนมากมันจะดูเนี้ยบๆแล้วก็สามารถจะใส่กับชุดที่เป็นทางการได้ด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูตรงสายกันบ้างนะครับสายเนี่ยก็จะเป็นสายยาง rubber strap นะครับซึ่งเขาจะแกะลายถ้าเกิดดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นลายแบบละเอียดมากนะครับแล้วก็สายยางก็ค่อนข้างหนานะเนี่ยคือจับดูแล้วรู้เลยว่าแบบ
แข็งแรงอ่ะไม่ได้แบบดูง้องแงงหรือว่าดูกลัวหลุดอะไรอย่างเงี้ยคือโดยปกติเนี่ยผมถ้าเป็นในการแนวสปอร์ตนะไม่รู้ทำไมแต่ผมชอบสายยางนะครับเพราะผมรู้สึกว่าสายยางมันดูสปอร์ตจริงๆแล้วมันก็ดูไม่เยอะเกินไปและที่สำคัญเนี่ยมันเบาจะใส่ลุยน้ำลุยอะไรก็ง่ายๆถอดออกเช็ดแป๊บเดียวก็แห้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อดีของสายยางนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะแต่ผมว่าชอบสายยางมากกว่านะครับสายก็จะม้วนลงมาจนเจอตัวแคลปด้านหลังนะครับตัวแคลปตัวนี้ก็คือเป็นการขัดแบบบรัชนะครับซึ่งดูเป็นเหมือน satin finish นิดหนึ่งนะครับแล้วก็โลโก้นะครับคำว่า Longines อยู่นะครับด้านบนแล้วก็มีตัวโลโก้ที่เป็นปีกอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการถอดสายนะครับก็นี่ครับก็จะมีปุ่ม2ปุ่มอยู่ด้านข้างนะครับกดก็จะเปิดออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเนี่ยพอเปิดออกมาเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบมันดูแข็งแรงมากอะเนี่ยดูเหล็กนะครับที่ใช้ในเป็นบานพับในการรุ่นใหม่ของสวิสก็จะเป็นบานพับประมาณนี้นะจะไม่ได้เป็นบานพับตันนะครับแม้กระทั่งเหล็กด้านในที่แบบเรามองไม่เห็นเนี่ยเขาก็ปัดแบบซาตินฟินิชเหมือนกันอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหล็กที่เหมือนกันหมดเลยนะครับผมว่าความเนี้ยบอีกอย่างเนี่ยที่ผมเห็นนะก็คือเนี่ยตัวเนี้ยมันปิดได้พอดีนะครับฟีลลิ่งของการแกะการกดเข้าไปเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นหนาแล้วก็พอปิดแล้วเนี่ยตรงเส้นตรงเนี้ยก็ค่อนข้างจะแบบแกปเล็กมากอ่ะคือเป็นเหมือนขีดนิดเดียวอ่ะผมว่าเขาทำค่อนข้างละเอียดแล้วก็ทำให้ดูเนี้ยบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเป็นสายขนาด21มิลลิเมตรนะครับอันนี้เป็นปัญหานิดนึงนะเพราะว่าสาย21มิลลิเมตรเนี่ยมันหายากพอสมควรนะครับก็แนะนำว่าไปซื้อที่ Longines เถอะเพราะว่าเขาไม่ได้ขายแพงแล้วก็คุณภาพก็ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับข้างหลังนะครับก็ตัวเคสแบ็กนะครับสังเกตดูก็จะมีเนี่ยเป็นรูปโลโก้ของ Longines นะครับแต่อันนี้จะเป็นปีกที่แบบดูวินเทจมากนะครับคือเป็นนาฬิกาทรายเหมือนเดิมนะแต่ปีกปกติเราเจอเป็นปีกที่แบบยาวๆออกไปใช่ไหมอันนี้เป็นปีกเหมือนปีกนกจริงๆอ่ะปีกนกอินทรีอ่ะนะครับแล้วก็มีคำว่า EFC นะครับมีดาวแล้วก็มีคำว่า Longines นะครับส่วนในขอบเนี่ยเขาก็จะแกะสลักชื่อรุ่นนะครับ reference number ของเขานะครับแล้วก็เขียนว่า stainless steel Swiss made นะครับเนี่ยแล้วก็บอกว่ากันน้ำอยู่ที่ water resistant เนี่ย30 บาทแต่โดยจะเล็กนิดหนึ่งครับก็คือ300 เมตรนั่นเองนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องของกลไกนะครับหรือว่าเครื่องของนาฬิกาเรือนนี้ก็คือจะเป็นเครื่องรุ่นที่เรียกว่าเป็นคาลิเบอร์888นะครับคาลิเบอร์888เนี่ยเขาเป็นคาลิเบอร์ที่ได้พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะอึดทนแล้วก็ผ่านการพิสูจน์การใช้งานมาแล้วเยอะเพราะว่าได้รับการพัฒนามาจากเครื่อง ETA ซึ่งเป็นเครื่องของ Swiss ที่อยู่ในกลุ่มของ Swatch Group ก็คืออยู่ในกลุ่มของ Longines นี่แหละคือเป็นเครื่องที่ทุกคนยอมรับว่าเที่ยงตรงทนทานมากนะครับแล้วก็สำหรับ888เรือนนี้เขาเอา ETA รุ่นนี้มาพัฒนาต่อยอดเข้าไปอีกนะครับจนมันทำให้มันเป็นความถี่ที่สมูทมากก็คือ 25,200 ครั้งต่อชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆลองดูเข็มการเดินของเข็มเนี่ยจะเนียนเรียบมากนะครับเพราะว่าความถี่ก็จะสูงขึ้นแต่ว่าขนาดความถี่ที่สูงขนาดนี้เนี่ยเขายังสำรองพลังงานได้ถึง64ชั่วโมงนะซึ่งผมว่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลามันอยู่บนข้อมือแล้วมันจะเป็นยังไงครับ Longines Sido Conquest ขนาด41มิลลิเมตรอยู่บนข้อมือขนาด 6.75 นิ้วของผมนะครับเนื่องจากเรือนนี้เรายังไม่ได้ตัดสายนะเพราะเป็นนาฬิกาที่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้ดูโดยรวมๆอย่างนี้แล้วกันตอนแรกผมก็กังวลอยู่ว่า41มันจะไหวไหมเนี่ยเพราะว่าปกติบางทีใส่40มิลก็รู้สึกว่ามันแบบมันก็ใหญ่มากแล้วแต่ด้วยการออกแบบของเขาที่ทำให้ขาเนี่ยมันโค้งรับกับข้อมือเนี่ยมันก็เลยทำให้มันใส่ได้แล้วก็ดูพอดีด้วยซ้ำจะสังเกตว่าเรายังเห็นเวลาดูข้อมือด้านข้างเนี่ยยังเห็นสายสีดำที่อยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างไม่ใช่ว่าขามันยื่นออกไปนอกตัวแต่ขาเนี่ยยังอยู่บนข้อมือได้อยู่ไม่ได้ออกไปนอกตัวมันก็เลยทำให้มันใส่แล้วยังสวยอยู่คือ Longines Hydro Conquest เนี่ยเขามี43มิลด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าอันนั้นน่าจะเริ่มใหญ่เกินไปสำหรับผมแล้วแหละคือเป็นตัวของเขาเองจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าหลายๆคนเนี่ยที่ชอบ Hydro Conquest เนี่ยเพราะว่าความเป็นตัวของเราเองนี่แหละนะครับเนี่ยถ้าดูด้านข้างจะเห็นแล้วว่ามันบางมากตอนนี้เนี่ยเขามีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีที่เป็นขอบฟิล์มด้วยนะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นขอบเซรามิกแล้วนะครับซึ่งถ้าถามผมนะแม้ตัวขอบฟิล์มจะถูกกว่าประมาณสัก10,000ยังไงผมก็เชียร์เป็นเซรามิกคือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความทนทานกว่าแต่อันที่สองคือมันสวยกว่าจริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ขอบเซรามิกที่เปลี่ยนนะดีเทลที่อยู่ด้านในหน้าปัดเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วย
เรือนนี้ดูคลีนดูมินิมอลขึ้นเยอะเลยนะครับเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่านาฬิกาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เพราะถ้าอย่างเป็นตัวท็อปอย่าง Submariner อะไรเงี้ยก็300,000 กว่าถ้าซื้อได้แต่ถ้าซื้อจริงๆอาจจะต้องไปตอนนี้มันต้องพ่วงต้องอะไรหรือว่าต้องไปซื้อบวกพรีเมียมอะไรเข้าไปก็น่าจะไปหนักกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยราคาแค่นี้ 58,500 คือถามว่าเงิน 58,500 เนี่ยมันเป็นเงินที่เยอะไหมก็เยอะนะสำหรับการซื้อของชิ้นหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับว่าเราอยากได้นาฬิกาสวิสดีๆสักเรือนหนึ่งซึ่งมีประวัติแบบยาวนานแล้วเป็นนาฬิกาที่มีคุณสมบัติที่เหมาะกับการเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ครบถ้วนอะดำน้ำ300 เมตรขอบเป็นเซรามิกนะครับหน้าปัดเป็นแบบแมตต์แล้วได้สายยางที่สวยมากเนี่ยผมว่ามันคุ้มแบบคุ้มสุดๆอะคือเราไปซื้อนาฬิกาสวิสยี่ห้ออื่นบางทีมือสองเรายังซื้อไม่ได้เลยแล้วตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยคือเขามีส่วนลดพิเศษอยู่ด้วยนะถ้าเพื่อนๆไปเจอตามเคาน์เตอร์ในห้างอะไรเงี้ยเขาน่าจะลดอีกประมาณได้ถึง 15% เลยล่ะถือว่าเยอะมากนะสำหรับนาฬิกาลด 15% เนี่ยจากราคา 58,500 เนี่ยมันก็เหลือไม่ถึง 50,000 คือผมว่าไม่รู้จะบอกมันคุ้มยังไงแล้วอะสำหรับนาฬิกาดำน้ำจากสวิสที่เป็นแบรนด์ระดับโลกเนี้ยแล้วก็ราคาไม่ถึง 50,000 ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดีแบบเท่า Submariner หรือว่าดีกว่า Submariner นะแต่ผมว่ามันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันมากแต่ความสุดของมันเนี่ยคือราคาครับผมว่าไม่มีอะไรที่คุ้มค่าไปกว่านี้ละถ้าเพื่อนๆอยากได้นาฬิกาดำน้ำที่แบบเอาไว้ใส่ทุกวันไม่ต้องไปกังวลกับมันมากนะครับแล้วก็ใส่ได้โดยสบายใจได้เงี้ยได้เป็นแบรนด์ของสวิสจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะลองมองลองจิ้นเรือนนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจโลกของนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตลักชัวรี่มากขึ้นนะครับช่องทางการติดต่อเนี่ยก็เข้าไปดูได้ทั้ง Facebook นะครับของ Longines TH นะครับแล้วก็มี Line นะครับที่เป็น Line Official นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ของ Longines นะครับลองเข้าไปดูกันได้แล้วก็จะได้ลองไปดูว่าเฮ้ยมันมีรุ่นไหนบ้างแต่ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยไปที่เคาน์เตอร์ของ Longines ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมนิดกับรายการทำแมชชีนก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าดูแล้วชอบให้มารีวิวเรือนไหนเพิ่มเติมอีกก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ